สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาต่อด้วย EP ของสัญญาณเตือนภัยที่คนยุคสมัยก่อนเขาได้ให้เราเอาไว้นะคะโดยข้อมูลที่ต่ายอ้างอิงนี้อันดับแรกจะมาจากทางที่บันทึกไว้ในทางพุทธศาสนาแล้วก็ข้อมูลที่ต่ายเอามาย่อยอ่านเรียบเรียงเนี่ยมาจากหนังสือจักรพรรดิพันมือพันศีรษะนะคะก็เดี๋ยวจะลองอ่านให้ฟังแล้วก็ให้ทุกท่านลองคิดตามดูว่าเหตุการณ์ต่างๆในความฝันเหล่านี้มันมีความคล้ายคลึงอะไรบ้างกับยุคที่เราอยู่ตอนนี้นะคะท่านประเสนที่โกศลตอนนั้นท่านเป็นกษัตริย์นะคะแล้วก็ได้รับความฝันที่ประหลาดถึง16ความรู้สึกก็คือมีนิมิตมาถึงเขานะคะเป็นความรู้สึกของความน่าสะพรึงกลัวเป็นความรู้สึกของช่วงเวลาที่จวนเจียนจะปะทุเป็นช่วงเวลาสุดท้ายของหายนะเป็นช่วงเวลาแห่งความเสื่อมครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นความรู้สึกของการยืนรอดูความเจ็บปวดท่านประเสริฐที่โกศลได้รับนิมิตเป็นรูปที่ลานหน้าพระราชวังมีโคตัวใหญ่สีดำทะมึนอยู่4ตัวแต่ละตัวยืนส่งเสียงร้องคำรามอย่างเกรี้ยวกราดตั้งท่าว่าจะวิ่งชนกันจากทั้ง4ทิศผู้คนก็ต่างมาเฝ้ารอดูการชนกันของโคทั้ง4ตัวนี้แต่มันก็ยังไม่ชนกันสักทีซึ่งความฝันเนี้ยเป็นความฝันที่ต้องการลางบอกเหตุเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีก 2,500 ปีข้างหน้าความจวนเจียนความหายนะเนี่ยที่โคเกลี้ยวกล่อมทั้ง4ตัวเนี้ยหมายถึงความไม่รู้ของมนุษย์โลกแบบรอบด้านไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครไม่รู้ว่าตัวเองมาจากไหนไม่รู้ว่ามาทำอะไรกันบนโลกและก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับไปยังที่ที่ตัวเองมานั้นอย่างไรและเต็มไปด้วยความเสื่อมรอบด้านก็คือสังคมสิ่งแวดล้อมสุขภาพแล้วก็ศีลธรรมและเขาก็ยังได้รับความฝันแปลกประหลาดอีกหลายอย่างงั้นเดี๋ยวเราไปฟังในพาร์ทที่พระพุทธเจ้าได้ทำนายฝันนี้ให้ท่านประเสนที่โกศลเลยทีเดียวนะคะก็ท่านประเสนที่โกศลก็เอาความฝันประหลาด16ประการไปเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังเพื่อที่จะอยากรู้ว่าสิ่งนั้นน่ะแปลว่าอะไรบ้างนะคะพระพุทธเจ้าก็บอกกับท่านประเสนที่โกศลว่าดูก่อนมหาบพิตรจริงอยู่ที่พระสุบินเหล่านี้คือลางบอกเหตุแต่เหตุการณ์ร้ายทั้งหมดนี้จะยังไม่เกิดขึ้นในสมัยพระองค์แต่มันจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าให้ท่านประเสนที่โกศลเนี่ยล้มเลิกพิธีบูชายันนั้นเสียล้มเลิกการเข็นฆ่าสัตว์จะได้ไม่เกิดความมัวหมองความฝันของพระองค์ครั้งนี้คือลางบอกเหตุให้กับผู้คนในอนาคตเมื่อโลกธาตุหมุนเข้าสู่ความเสื่อมสูงสุดเมื่อไหร่ที่ผู้ปกครองบ้านเมืองไม่อยู่ในศีลธรรมเมื่อไหร่ที่อำมาตย์ราชการไม่อยู่ในศีลธรรมเมื่อไหร่ไพร่ฟ้าประชาชนไม่อยู่ในศีลธรรมเมื่อไหร่ภิกษุสามเณรชีพราหมณ์ไม่อยู่ในศีลธรรมเมื่อนั้นวันแห่งการพิพากษาจะใกล้เริ่มขึ้นความฝันทั้งหมดนั้นคือลางบอกเหตุให้เหล่าชาวโลกได้รู้ตัวว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเปรียบเหมือนดั่งโคสีดำทะมึนจากทั้ง4ทิศที่ตั้งท่าจะพุ่งชนกันแต่ด้วยว่ามันกำลังรอคอยการตัดสินใจใหม่ของคนบนโลกในเวลานั้นมันก็เลยยังไม่พุ่งชนกันสักทีพอท่านประเสนที่โกศลได้ฟังก็รู้สึกโล่งอกเหมือนยกภูเขาออกจากอกแล้วเขาก็ถามพระพุทธเจ้าต่อว่าแล้วภาพที่เหลือของเหตุการณ์ทั้งหมดคืออะไรพระพุทธเจ้าก็บอกว่าภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นที่เหลือก็คือเป็นสัญญาณเตือนว่าถึงเวลาของเหตุการณ์นั้นแล้วหรือยังก็คือเขาจะบอกเราว่าถ้ามันเกิดอันนี้แสดงว่าใกล้ถึงเวลาแล้วนะเมื่อไหร่ที่โลกหมุนเข้าสู่ความเสื่อมสูงสุดด้านจริยธรรมเมื่อไหร่ที่มนุษย์ทุกผู้ทุกนามยอมรับการทำชั่วแบบเปิดเผยเมื่อไหร่ข้าราชบริพารที่รับเหรียญทองเลี้ยงชีพจากเจ้านายของตนอยู่แล้วแต่กลับไปรับสินบนเพื่ออำนวยผลให้คนนอกอีก
เมื่อนั้นคือช่วงเวลาแห่งความหายนะครั้งใหญ่ที่จะมาถึงเปรียบเหมือนความฝันที่เห็นม้าอาชาในมีสองปากสามารถกินหญ้าที่เอาไปป้อนได้ทั้งสองทางอันนี้เราก็เห็นกันชัดอยู่นะ ต่อมาความฝันก็คือเมื่อไหร่ที่โลกหมุนไปสู่ความเสื่อมสูงสุดด้านตัณหากามราคะเมื่อไหร่ที่มนุษย์ทุกผู้ทุกนามไม่มีความละอายต่อบาปสมสู่กันไม่เลือกหน้าทั้งในที่ลับและในที่แจ้งใช้ชีวิตมัวเมาลุ่มหลงในกามสมสู่ได้แม้กระทั่งเด็กน้อยที่ยังเยาว์วัยเมื่อนั้นช่วงเวลาแห่งความหายนะครั้งใหญ่กำลังจะมาถึงเปรียบเหมือนความฝันที่เห็นต้นไม้สูงเพียงคืบแต่กลับติดดอกออกผลห้อยระยะเรียราดบนผืนดินความฝันนี้ก็เราว่าเราก็เห็นบนโลกตอนนี้แล้วนะเมื่อไหร่ที่โลกหมุนไปสู่ความเสื่อมสูงสุดด้านการปกครองเมื่อไหร่มีการแต่งตั้งคนที่ไม่มีคุณสมบัติมาบริหารบ้านเมืองเมื่อไหร่ที่เลือกคนโง่เขลาเบาปัญญาคนไร้ความสามารถไร้ประสบการณ์มาบริหารบ้านเมืองเมื่อนั้นคือช่วงเวลาแห่งความหายนะครั้งใหญ่ที่จะมาถึงเปรียบเหมือนความฝันที่เห็นคนพยายามนำม้าแลกรุ่นมาเข้าเทียมแอกแต่มันกลับดื้อดึงไม่ยอมเข้าลากรถอันนี้ไม่ขอออกคอมเมนต์ทางด้านการเมืองก็เห็นกันอยู่เมื่อไหร่ที่โลกหมุนเข้าสู่ความเสื่อมสูงสุดด้านศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เมื่อไหร่ที่มนุษย์ทุกผู้ทุกนามเห็นผิดเป็นชอบชื่นชมคนที่ทำบาปเมื่อไหร่ที่ผู้เป็นแม่ยินดีสนับสนุนที่จะเห็นลูกของตนไปทำมาหาเลี้ยงชีพโดยการเป็นโสเภณีเพื่อตัวเองจะได้พลอยสุขสบายไปด้วยเมื่อนั้นคือช่วงเวลาแห่งความหายนะครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงเปรียบเหมือนความฝันเห็นแม่โคใหญ่ดูดกินนมจากเต้าของลูกน้อยอันนี้ก็น่าจะมีนะบนโลกเราตอนนี้แต่อาจจะยังไม่ค่อยเห็นเป็นข่าวเยอะเท่าไหร่เมื่อไหร่ที่โลกหมุนเข้าสู่ความเสื่อมสูงสุดด้านจิตใจเมื่อไหร่ที่มนุษย์ไม่เห็นค่าในคุณงามความดีแต่กลับให้ค่ากับรูปโฉมและเครื่องประดับภายนอกเมื่อไหร่ที่ภรรยาเอาเงินสามีที่อุตส่าห์ทำงานด้วยความเหนื่อยยากไปบำรุงบำเรอชายชู้เมื่อนั้นคือช่วงเวลาแห่งความหายนะครั้งใหญ่ที่กำลังมาถึงเปรียบเหมือนความฝันที่เห็นบุรุษหนึ่งนั่งถักเชือกที่ทำจากเถาวัลย์อยู่บนที่นั่งแต่ใต้ที่นั่งนั้นกลับมีนางสุนัขจิ้งจอกคอยกัดกินเชือกเหล่านั้นเสียเมื่อไหร่ที่โลกหมุนเข้าสู่ความเสื่อมสูงสุดด้านศีลธรรมเมื่อไหร่ที่ผู้ปกครองไร้ซึ่งปัญญาไม่เห็นคุณค่าของผู้ที่มีความรู้ความสามารถไม่เห็นคุณค่าผู้ประกอบคุณงามความดีกลับไปปูนบำเหน็จให้กับพวกช่อฉนคดโกงให้กับพวกที่และไปยกย่องให้พวกนั้นเป็นเลิศเมื่อไหร่ที่คนดีตกยากไม่ได้รับการเหลียวแลเมื่อนั้นแหละคือช่วงเวลาของความหายนะครั้งใหญ่ที่กำลังมาถึงเปรียบเหมือนความฝันเห็นภาพเศรษฐีนำถาดทองคำไปรองรับอุจจาระปัสสาวะของหมาจิ้งจอกใหญ่ที่จริงอันนี้เราเห็นนะว่าคนที่มีความรู้ความสามารถในประเทศเราเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้รับการสนับสนุนเมื่อไหร่ที่โลกหมุนเข้าสู่ความเสื่อมสูงสุดด้านคุณธรรมเมื่อไหร่ที่กฎหมายบ้านเมืองไร้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์สังคมมีแต่ความอยุติธรรมคนทำผิดกฎหมายยังลอยนวลเพราะมีพวกมากทรัพย์มากคนมีศีลธรรมก็ต่างหลบลี้ปีกตัวไปอยู่ตามชนบทปล่อยให้บ้านเมืองมีแต่หมู่ชนที่คบคิดการคดโกงหาผลประโยชน์ใส่ตัวทั้งนั้นเมื่อนั้นคือช่วงเวลาแห่งความหายนะครั้งใหญ่ที่กำลังมาถึงเปรียบเหมือนความฝันที่เห็นภาพของสระน้ำขนาดใหญ่ที่มีฝูงสัตว์ลงไปกินน้ำแต่แทนที่บริเวณนั้นน้ำจะขุ่นแต่มันกลับใสสะอาดผิดกับตรงกลางสระน้ำที่ควรจะใสสะอาดแต่กลับกลายเป็นขุ่นข้นเมื่อไหร่ที่โลกหมุนเข้าสู่ความเสื่อมสูงสุดด้านชีวิตความเป็นอยู่เกิดการเอารัดเอาเปรียบกันอย่างสูงสุดเมื่อไหร่ที่มหาชนหมู่มากตกอยู่ในความยากจนข้นแค้น
ไม่มีแม้อาหารจะประทังชีวิต เมื่อไหร่ที่ชนหมู่น้อยมีทรัพย์มากจนล้นฟ้า ว้าว อันนี้ชัดเลยตอนนี้ เมื่อไหร่ที่มีการรีดนาทาเลนต์จากผู้มีทรัพย์น้อย เอาไปบำรุงผู้มีทรัพย์มาก เมื่อนั้นคือช่วงเวลาแห่งความหายนะครั้งใหญ่ที่กำลังมาถึง เปรียบเหมือนความฝันที่เห็นภาพ มหาชนพากันตักน้ำใส่ตุ่ม ที่เต็มแล้วเต็มอีกจนล้น แต่ตุ่มนั้นกลับว่างเปล่ากับไม่มีน้ำสักหยดเลย อันนี้ชัดมาก ตอนนี้คนบนโลกโดนแบ่งออกเป็น2 ชั้นอย่างชัดเจน คือคนรวยก็รวยสุด รวยเยอะจริงๆ คนชนชั้นล่างก็แย่งกันกิน แย่งกันใช้ แย่งกันหาเงิน แย่งกันทำงาน อารมณ์เดียวกับการตักน้ำมาใส่ตุ่ม แต่ตุ่มนั้นก็ว่างเปล่า มันช่างชัดเจน เมื่อไหร่ที่โลกหมุนเข้าสู่ความเสื่อมสูงสุดด้านเกียรติยศ เมื่อไหร่ที่มีภิกษุสมณะทำตัวชั่วช้า แต่ได้ขึ้นเป็นใหญ่ ภิกษุที่หากินบนความเชื่อ ใช้เล่นเล่ห์กลต่างๆ ให้ผู้คนลุ่มหลงในบุญ เมื่อไหร่ที่พระภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ได้รับการเหลียวแล จนต้องหลีกต้องเล้น เมื่อไหร่ที่คนดีสีพระนครถูกมองว่าไร้ค่า แต่คนโง่เขลาเบาปัญญากลับได้ปกครองบ้านเมือง เมื่อนั้นคือช่วงเวลาแห่งความหายนะครั้งใหญ่ที่กำลังมาถึง เปรียบเหมือนความฝันที่เห็นภาพ ฝูงแกะพากันลุมถึงกินเนื้อของพญาเสือโคร่งนั่นเอง เมื่อไหร่ที่โลกหมุนเข้าสู่ความเสื่อมสูงสุดด้านศักดิ์ศรี เมื่อไหร่ที่ผู้มีอำนาจลุ่มหลงในกิเลสตัณหา เมื่อไหร่ที่สังคมนิยมการมีภรรยาเด็กข่าวลูกข่าวหลาน นางจะเอาแต่ใจพูดจาทิ่มแทงอย่างไรผัวเท่าก็ยอม ขอเพียงได้ชมเชยความสาว เมื่อนั้นคือช่วงเวลาแห่งความหายนะครั้งใหญ่ที่จะมาถึง เปรียบเหมือนความฝันที่เห็นภาพ ฝูงเขียดพากันไล่ล่ากินเนื้องูเห่า อันนี้คนสมัยนี้ก็มีเมียรุ่นเด็กอะไรประมาณนี้มั้ง เมื่อไหร่ที่โลกหมุนเข้าสู่ความเสื่อมสูงสุดด้านสติปัญญา เมื่อไหร่ที่ราชาผู้ปกครองบ้านเมืองไม่ได้มาจากบัณฑิต ไม่มีคุณธรรมประจำใจ พวกเขาจะพากันแต่งตั้งคนที่คดโกงช่อฉนมาเป็นใหญ่ เมื่อใดที่คนมีคุณธรรม คนมีปัญญาต้องตกต่ำ เมื่อนั้นคือช่วงเวลาแห่งความหายนะครั้งใหญ่ที่จะมาถึง เปรียบเหมือนความฝัน เห็นภาพฝูงหงส์สีทอง พากันคุ้ยเขี่ยหากินตามพื้นดิน โดยมีอีกาเกาะบนกิ่งไม้เหนือฝูงหงส์ทองทั้งหลาย เมื่อไหร่ที่โลกหมุนเข้าสู่ความเสื่อมสูงสุดด้านศิลปะวิทยาการ เมื่อใดที่คำพูดของนักปราชญ์ผู้ลึกซึ้งทางโลกและทางธรรม ถูกมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระไร้ความหมาย เมื่อนั้นคือช่วงเวลาแห่งความหายนะครั้งใหญ่ที่จะมาถึง เปรียบเหมือนความฝันที่เห็นภาพของผลน้ำเต้าแห้งกับจมน้ำ เมื่อใดที่โลกหมุนเข้าสู่ความเสื่อมสูงสุดด้านจิตสำนึก ในการแยกแยะผิดชอบชั่วดี เมื่อใดที่คำพูดของผู้กักขระลามกหยาบคายได้รับการยกย่อง ได้รับความนิยมชมชอบ จากมหาชนหมู่มาก กลายเป็นคนมีชื่อเสียงมีผู้นับหน้าถือตา โอ้ยอันนี้เห็นชัดมากตาม YouTube ตาม TikTok นะ คนยิ่งด่ากันนะ ใครด่าใครพูดจาอะไรเงี้ย ยิ่งหยาบยิ่งอะไรเนี่ย โอ้ คนชอบ แปลกมากสมัยนี้ คนเหล่านี้กลับกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ มีคนนับหน้าถือตาได้ออกสื่อเยอะอะไรอย่างนี้ เมื่อนั้นแหละคือช่วงเวลาแห่งความหายนะครั้งใหญ่ที่กำลังมาถึง เปรียบเหมือนความฝันเห็นภาพของหินก้อนใหญ่ แต่กลับลอยน้ำ เมื่อใดที่โลกเข้าสู่ความเสื่อมสูงสุดทางด้านศาสนา เมื่อใดที่ศาสนาของตถาคตก็คือศาสนาพุทธได้เสื่อมลง เมื่อใดที่เหล่าภิกษุไม่แสดงธรรมให้ผู้คนพ้นจากความทุกข์ ไม่แสดงธรรมไปสู่การเป็นจิตประภัสสอน เมื่อใดที่ภิกษุแสดงธรรมไปในแนวทางเพื่อหวังลาภยศ หวังปัจจัยทายทาน หวังเงินทำบุญ หรือหวังให้
ชนหมู่มากมายกย่องสรรเสริญ เมื่อนั้นแหละคือช่วงเวลาแห่งความหายนะครั้งใหญ่ที่จะมาถึง เปรียบเหมือนความฝันเห็นภาพผู้คนพากันเอาไม้แก่นจันทร์ที่มีราคาแพงไปแลกกับเถาวัลย์เน่า เมื่อไหร่ที่โลกหมุนเข้าสู่ความเสื่อมสูงสุดด้านสภาพแวดล้อม เมื่อไหร่ที่โลกหมุนเข้าสู่ความวิปริตแปรปรวน เมื่อใดที่1 วันมีทั้งแดด มีทั้งฝน มีทั้งหนาว อันนี้จริง ทุกวันนี้อยู่ดีๆก็ฝนตก อยู่ดีก็แดดออก แดดก็ร้อนมากจริงๆ1 วันมี2 ฤดูแล้วสมัยเนี้ย เมื่อใดที่แคว้นหนึ่งมีทั้งน้ำบริบูรณ์ดี และก็มีทั้งน้ำท่วม แล้วก็มีทั้งน้ำแล้ง เมื่อใดที่แคว้นหนึ่งมีทั้งลมพัดเย็นสบาย มีทั้งร้อนอบอ้าว มีทั้งพายุพัดจนบ้านเรือนพังทลาย เมื่อนั้นคือช่วงเวลาแห่งความหายนะครั้งใหญ่ที่กำลังมาถึง เปรียบเหมือนความฝัน เห็นภาพข้าวหม้อหนึ่งที่หุงออกมา มีทั้งข้าวดิบ ข้าวแฉะ ข้าวสุกพอดี อันนี้ชัดเจนในสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นบนโลกคือบางที่ก็น้ำท่วมเยอะมาก อันนี้เราพูดถึงระดับโลก บางที่ก็ร้อนจัด ในยุโรปอยู่ดีก็ร้อนจัด หรือทางเกาหลีใต้ อยู่ดีก็น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีความแปรปรวนสูงมาก ดูก่อนมหาบพิตร สิ่งที่ตถาคตทูลมาทั้งหมดนี้ มันคือข้อความจากท่านมหาเทพที่ส่งมายังพระองค์ เพื่อให้เรื่องนี้ได้ถูกจารึกไว้ให้มนุษย์โลกในช่วงเวลานั้น ได้ตระหนักรู้ถึงภัยร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตการในวันที่โลกของเราเข้าสู่ความเสื่อมสูงสุด ขอให้ท่านได้โปรดอย่าวิตกกังวลใจไปเลย ท่านประเสนที่โกศลพอได้ฟังแล้วเขาก็โล่งอก แล้วเขาก็ถามพระพุทธเจ้าว่าแล้วทำไมเขาจะต้องเป็นคนได้รับความฝันนี้ด้วย แล้วใครเป็นคนส่งมา พระพุทธเจ้าก็บอกว่าท่านไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่ามหาเทพองค์ใดส่งมา เพราะนั่นไม่ใช่สาระสำคัญ แต่ขอให้พระองค์รู้ไว้ว่า พระองค์คือหนึ่งในผู้ที่จะได้ไปร่วมเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครั้งนี้ด้วย มันยอดมากก็คือ เนี่ยเป็นความฝันเพื่อบอกว่าท่านประเสนที่โกศลเขาจะมาเกิดในยุคของเราว่างั้นเถอะ แล้วนี่ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้ารวมประชุม 1,250 คน ซึ่งในที่หนังสือเขียนเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นพระภิกษุทุกคนนะ ก็มีทั้งทุกคนที่นั่งอยู่ที่นั่นมีทุกเพศทุกวรรณะตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่ แต่ว่าทุกคนที่อยู่ที่นั่นคือผู้ที่เข้าถึงจิตพุทธะแล้ว ผู้ที่เข้าถึงแก่นของจิตพุทธะแล้ววันนั้นก็เลยเป็นวันที่พระพุทธเจ้าขออาสาสมัคร ที่จะมาเกิดบนโลกในอีก 2,500 ปี เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นที่รู้ถึงวิธีเข้าถึงจิตเดิมแท้จิตภพัสสรให้มาบอกผู้คนบนโลกในยุคของเรา เพื่อให้ทุกคนได้ตื่นรู้แล้วก็ได้รู้ว่าต้องทำยังไงแล้วจะออกจากเหตุการณ์เลวร้ายเหล่านี้ได้ยังไง ก็เลยเป็นที่มาของมีความฝันเหล่านี้เกิดขึ้น ความฝันเหล่านี้ได้ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกแล้วเสร็จแล้วท่อนที่มีผู้ที่เข้าถึงธรรมเนี่ย 1,250 คนเนี่ยก็ได้รับการถามเพื่อขันอาสาว่ามีท่านใดบ้างที่จะต้องการมาช่วยโลกในอีก 2,500 ปีข้างหน้า ซึ่งก็คือในยุคของเรา ฉะนั้นในยุคที่เราอยู่ตอนเนี้ยเราจึงไม่แปลกใจที่เต็มไปด้วยคนที่ตื่นรู้แบบเรารู้สึกว่าคนรอบตัวเราเขาทยอยตื่นรู้กันมากขึ้นจริงๆมันมีเหตุและมันมีผลจริงๆว่าใช่เพราะว่ามันคือยุคที่คนในอดีตเขา
มาเพื่อช่วยยกระดับโลกให้ช่วยยกระดับให้ทุกคนบนโลกเนี่ยได้ตื่นรู้ว่างั้นเถอะอันนี้ก็คือเป็นคำเตือนสัญญาณเตือนพาร์ทแรกจากศาสนาพุทธนะคะก็ EP ถัดไปนะคะเป็นสัญญาณเตือนที่มาจากคัมภีร์ของทางคริสต์นะคะเดี๋ยวมาติดตามฟังกัน